ซึมเศร้าทะเลาะกับแฟนไม่อยากดิ่งนะคะอย่างแรกเลยที่คุณต้องทำคือเดินออกมาจากสถานการณ์ก่อน2นะคะที่คุณต้องทำต่อไปคือการฝืนยิ้มให้ได้บังคับตัวเองให้ยิ้มให้ได้เพราะว่าการยิ้มเนี่ยจะช่วยให้คุณเปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องที่คุณกำลังทะเลาะกับแฟนหรือกำลังอารมณ์ที่กำลังจะดิ่งเนี่ยให้มันมาโฟกัสอยู่ที่การยิ้มแทนอันนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นการใช้เทคนิคการเปลี่ยนโฟกัสในทันทีเพราะว่าธรรมชาติของจิตเนี่ยมันจะโฟกัสอยู่ได้แค่จุดเดียวเมื่อไหร่ที่มันโฟกัสอยู่ที่การยิ้มมันจะลืมสถานการณ์ไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีเวลาเหลือให้คุณได้ตั้งสติเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นให้ดีขึ้นแล้วก็ลดโอกาสการดิ่งให้น้อยลงด้วยค่ะ